สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการมองโลกหลังไมค์วันนี้เราอยากชวนคุณฟังเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เริ่มต้นจากงบสนามกีฬาแต่จบลงที่คำถามสำคัญว่า เราอยู่รอดโดยต้องเสียอะไรไปบ้าง ใช่ครับ เรื่องนี้มาจากบทสนทนาระหว่างเพื่อนเก่าสองคน คนแรกชื่ออิดเป็นนักข่าวไฟแรงทำหน้าที่ตรวจสอบงบประมาณ กับตั้มทีมงานสสตอนอิดเปิดโน้ตบุ๊กเจองบโครงการ30 ล้าน แต่พบว่าพื้นที่จริงไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่ดินถมพื้น แล้วเงินหายไปไหน ค่ะ แล้วคำตอบที่ได้ก็คือ อยู่ระหว่างดำเนินการ ซึ่งคนในวงการข่าวรู้ดีว่ามันอาจหมายถึงอย่ามายุ่ง และสิ่งที่สะเทือนใจคือตั้มเพื่อนของอิดกลับพูดขึ้นมาว่า บางอย่างไม่ต้องไปขุดมากก็ได้ คนทำข่าวก็มีศัตรูเยอะนะ และที่อิดช็อกยิ่งกว่าก็คือตั้มอยู่ในทีมของสสคนนั้น จากคนที่เคยอยู่ฝั่งเดียวกัน กลายเป็นคนละขั้วและนั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นของบทสนทนาที่แสดงให้เห็นกิเลสที่แอบอยู่ในคำว่า หน้าที่หรือความอยู่รอด ผมเคยได้ยินหลวงตาข้างบ้านเทศให้ฟังว่า กิเลสมีโลภะโทสะโมหะ ผมว่าสิ่งที่ตั้มพูดออกมาคือ มันคือโลภะที่แฝงมาในหลายรูปแบบครับ อย่างเช่น ความอยากมีอำนาจ ความอยากได้หน้า ความกลัวว่าถ้าไม่โกงเราจะอยู่ไม่ได้ ค่ะ แล้วเราก็มักหลอกตัวเองว่า เราทำเพื่อทีม หรือเพื่อความอยู่รอด ทั้งที่จริงๆแล้ว เราแค่อยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุด มีประโยคหนึ่งที่อิดพูดไว้คือ สุดท้ายคนที่ตายไม่ใช่แค่งบหลวง แต่มันคือจริยธรรมที่ตายจากใจพวกเรา ตรงนี้แหละค่ะ ที่เราควรหยุดถามตัวเองว่า เรากำลังใช้คำว่า หน้าที่มาบังหน้าอะไรบางอย่างหรือเปล่า ครับ วันนี้ถ้าคุณอยู่ในเกมที่ทุกคนยอมโกงเพื่อความอยู่รอด ขอเพียงคุณไม่ยอมแพ้ต่อใจตัวเอง เพราะชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่ชนะใคร แต่คือชนะกิเลสในใจของเรา และอย่าลืมนะคะ ว่าอำนาจที่ได้มาเร็ว ก็มักจะพังเร็วเหมือนกัน ในโลกแห่งความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของอำนาจ ผลประโยชน์ และระบบที่ปิดเบี้ยว ความดีจะเป็นเกราะป้องกันใจเราจนถึงที่สุด ครับ เพราะกิเลสมันไม่ได้มาแค่ในรูปของเงินเท่านั้น แต่มันแฝงมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ความอยากได้หน้า อยากมีอำนาจ ความกลัวว่าถ้าไม่โกงเราจะอยู่ไม่ได้ ค่ะ ซึ่งเราก็มักกล่อมตัวเองว่าทำเพื่อทีมหรือเพื่อความอยู่รอด ทั้งที่แท้จริงแล้ว เราแค่อยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้เรามีสติรู้ทันทุกความอยาก และอย่าลืมว่าความสุขของเราไม่ต้องมากกว่าใคร แต่อยู่ที่ความพอดีกับใจตัวเอง สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกับรายการมองโลกหลังไมค์ได้ใหม่ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ